สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทางอัพคอมเมนต์นะครับอย่างที่เราท่านได้ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยหรือประเทศสยามกับประเทศพม่านะครับหรือเป็นประเทศเมียนมาในปัจจุบันเป็นคู่สงครามกันมาอย่างยาวนานนะครับเริ่มต้นครั้งแรกก็ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับจนมาสิ้นสุดในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็กินเวลาร่วมเกือบ300 ปีเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นนะครับประเทศพม่าแล้วก็ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศในย่านเอเชียอาคเนย์นะครับก็ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติมหาอำนาจนักล่าอาณานิคมจากตะวันตกนะครับสำหรับประเทศพม่าก็อย่างที่เราท่านได้ทราบกันดีนะครับพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช 2428 นะครับซึ่งขณะนั้นตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ซึ่งขณะนั้นประเทศพม่านะครับมีพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าสีปอแห่งราชวงศ์อลองพญานะครับสำหรับราชวงศ์อลองพญาก็คือราชวงศ์เดียวกันกับพระเจ้าอลองพญาพระเจ้ามังระที่มาตีกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่2นั่นเองและหลังจากสงครามที่เกิดจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับพม่าก็พ่ายแพ้ต่ออังกฤษและต้องตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับสำหรับประเทศไทยก็สามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์เหล่านั้นได้นะครับด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยและก็บรรพชนรุ่นก่อนซึ่งสำหรับพระเจ้าสีปอนะครับก็ถูกเชิญให้ไปยังเมืองรัตนคีรีในประเทศอินเดียนะครับก่อนที่จะสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2459 ซึ่งในระหว่างการประทับอยู่ที่คฤหาสน์อัลแรมในเมืองรัตนคีรีนะครับทางการอังกฤษตัดสินใจอนุญาตให้ส่งหนังสือพิมพ์จากบอมเบย์ไปยังที่ประทับของพระเจ้าสีปอซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นนะครับได้รายงานการเสด็จประพาสยุโรปของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์แห่งกรุงสยามซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พระราชวงศ์ของเอเชียเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปอย่างเป็นทางการพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้เสด็จที่ประทับณพระราชวังบักกิงแฮมพระองค์ทรงรับการถวายการต้อนรับสู่ออสเตรียโดยสมเด็จพระจักรพรรดิดีฟรานซ์โจเซฟซึ่งทรงรับการถวายพระราชมัยตรีโดยกษัตริย์แห่งเดนมาร์กณกรุงโคเปนเฮเกนและประธานาธิบดีฝรั่งเศสถวายพระราชทานเลี้ยงณกรุงปารีสสำหรับที่ประเทศเยอรมันนะครับพระเจ้าไกเซอร์วินแฮมทรงยืนคอยรับเสด็จที่สถานีรถไฟจนกระทั่งขบวนรถไฟพระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์แล่นเข้าเทียบซึ่งพระเจ้าสีปอทรงอ่านรายงานข่าวครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งทรงจดจำขึ้นพระทัยซึ่งเพียงไม่นานมานี้ที่พระเจ้าอลองพระยาผู้ทรงเป็นสมเด็จทวดของพระเจ้าสีปอกรีธาทัพรุกรานสยามบทขยี้กองทัพของกรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงเก่าของสยามซึ่งผลภายหลังก็คือผู้มีบรรดาศักดิ์ซึ่งถูกปราบพ่ายแพ้เลือกพระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่บางกอกกลายเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ต่อมามันเป็นเพราะพระเจ้าแผ่นดินพม่าเพราะบรรพกษัตริย์ของพระเจ้าสีปอเพราะพระราชวงศ์คองบองหรือพระราชวงศ์อลองพญานะครับสยามจึงได้มีพระราชวงศ์ปัจจุบันและกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินซึ่งขณะนั้นวันหนึ่งพระเจ้าสีปอรับสั่งกับเหล่าพระราชธิดาว่าเมื่อครั้งที่บรรพกษัตริย์ของเราพระเจ้าอลองพญาผู้เกรียงไกรทรงยกทัพรุกรานสยามพระองค์มีพระราชสารถึงพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาว่าหาได้มีความเป็นคู่แข่งขันในพระเกียรติและพระบุญญาธิการระหว่างเราทั้งสองไม่การวางพระองค์เทียบข้างพวกหม่อมชั้นเป็นการเปรียบพญาครุฑของพระวิษณุกับนกนางแอ่นพระอาทิตย์เปรียบกับหิ่งห้อยพฤกษ์เทวดาแห่งสวงสวรรค์เปรียบเทียบกับไส้เดือนดินพญายูงทองเปรียบเทียบกับแมลงคูด
ซึ่งนั่นเป็นวาจาที่บรรพกษัตริย์ของเราตรัสกับพระเจ้ากรุงสยามแต่ถ้าว่าบัดนี้พวกเขากลับได้นอนพำนักในพระราชวังบักกิงแฮมขณะที่พวกเราถูกฝังจมราบอยู่ในกองมูลสัตว์เยี่ยงนี้บุญญาบารมีและพระบรมเดชานุภาพด้วยพระเกียรติก้องแห่งพระมหากษัตริย์ไทยเป็นฉันใดอยู่เหนือการลบหลู่และผู้คิดล้มล้างจะมีผลฉันใดแม้ในประวัติศาสตร์พม่าเองยังต้องยอมรับครับจากข้อความข้างต้นนะครับมีบันทึกในหอจดหมายเหตุในพระราชวังพม่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยในมุมมองของชาวพม่านะครับที่มีการบันทึกไว้เป็นชิ้นแรกๆในประวัติศาสตร์ครับต่อมาในยุคปัจจุบันนะครับได้มีความเห็นจากคนพม่าที่มีต่อประเทศไทยนะครับซึ่งโด่งดังในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรนะครับโดยเป็นความเห็นของคนพม่าชื่อเนียวนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งคอมเมนต์นี้ถูกแปลนะครับในเว็บไซต์พันทิปนะครับโดยคุณหนุ่มริพันธ์นะครับโดยชาวพม่าชื่อคุณเนียวได้กล่าวไว้ดังนี้ครับประเทศพม่าวิชาประวัติศาสตร์ที่สอนในห้องเรียนนั้นมีเรื่องราวเกี่ยวโยงกับชาติไทยมากมายทั้งจากการเชื่อมต่อกันระหว่างพรมแดนของทั้งสองประเทศและบทบาทความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนี้ที่ทำให้ผู้เขียนเริ่มให้ความสนใจในประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นจนกลายเป็นการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของราชวงศ์สถาบันกษัตริย์วัฒนธรรมหรือแม้แต่ชนชาติไทยซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้สั่งสมกลายเป็นความรู้สึกใกล้ชิดกับผู้เขียนที่มีต่อประเทศไทยมากยิ่งขึ้นและแล้วการเดินทางไปยังประเทศไทยครั้งแรกในช่วงต้นปีพ.ศ. 2553 ก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความตื่นเต้นนับตั้งแต่การไปขอวีซ่าณสถานทูตไทยในกรุงย่างกุ้งทั้งรูปภาพของสนามบินสุวรรณภูมิและอีกหลายๆเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยภายในสถานทูตนั้นก็ทำให้สัมผัสได้ถึงภาพบรรยากาศของความเป็นชาติไทยตั้งแต่ก่อนเริ่มออกเดินทางเสียอีกในกรุงย่างกุ้งส้มตำถือเป็นอาหารยอดนิยมสำหรับผู้คนซึ่งมักจะเจอได้มากมายบริเวณหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆแต่สำหรับส้มตำไทยแล้วเมื่อได้ชิมรสชาติก็จะรู้ว่าส้มตำของทั้งสองประเทศนั้นแตกต่างกันและสำหรับความเห็นส่วนตัวส้มตำไทยออกจะมีรสชาติอร่อยกว่าเสียด้วยซ้ำช่วงเย็นวันเดียวกันผู้เขียนได้มีโอกาสเข้าไปในย่านตัวเมืองของกรุงเทพพบสถานที่แห่งหนึ่งเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านพร้อมกับเปิดไฟระยิบระยับสะดุดตาทันใดนั้นเมื่อสังเกตไปเห็นกลุ่มควันที่ลอยฟุ้งออกมาจากอาคารจึงได้ถามคนนำเที่ยวว่าคืออะไรและเขาตอบว่านั่นเป็นศาลพระพรหมเมื่อได้เข้าไปใกล้จึงรู้ว่าเป็นกลุ่มควันของธูปเทียนที่ผู้คนเอามาสักการะบูชาทำให้นึกไปถึงเรื่องของศาสนาและความเชื่อระหว่างไทยกับพม่าที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเพราะในกรุงย่างกุ้งหรือในพม่าก็จะมีวัดที่จัดเตรียมพระพุทธรูปและมุมบูชาตามวันเกิดของผู้ที่มากราบไหว้แต่ละคนซึ่งจะมีธูปเทียนของผู้ศรัทธามาวางจุดไว้ให้เห็นตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นที่เรื่องลือว่าศาลพระพรหมแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จะขออะไรได้สมดังปรารถนาดังนั้นผู้เขียนจึงไม่รอช้าที่จะกราบไหว้พร้อมกับกล่าวคำอธิษฐานสั้นๆว่าขอให้ได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองไทยอีกบ่อยๆทีเถอะและแล้วคำอธิษฐานก็สมหวังเป็นไปตามคำขอจริงๆเพราะในเวลาต่อมาผู้เขียนได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งและได้ไปไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยวันต่อมาผู้เขียนได้เดินทางไปที่รัฐสภารู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของรัฐสภาของไทยที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าไปยังที่แห่งนี้ได้แม้แต่ร้านขายหมูปิ้งก็ยังมีตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามน่าเสียดายที่สำหรับประเทศพม่านั้นไม่มีรัฐสภาเป็นเวลานานนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1962ซึ่งถ้าหากเป็นสถานที่อื่นๆของรัฐบาลไม่ว่าจะร้านขายของหรือประชาชนคน
คนไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเฉียดเข้าใกล้สถานที่เหล่านี้ได้แม้แต่เพียงก้าวเดียวนอกเสียจากคนที่ทำงานในสถานที่เหล่านี้เท่านั้นซึ่งในขณะที่ประเทศไทยมีตัวแทนประชาชนในการประชุมสภาเพื่อแสดงความคิดเห็นคัดค้านหรือลงคะแนนเสียงได้อย่างอิสระเมื่อครั้งที่เพื่อนของผู้เขียนถามถึงความรู้สึกต่อเสรีภาพเหล่านี้คำตอบที่นึกในใจคงเป็นเพียงความเสียใจที่มีให้กับประเทศบ้านเกิดของตัวเองที่ไม่มีโอกาสทำเช่นนี้ที่ทำได้ก็แค่เพียงอธิษฐานที่หวังจะให้เกิดประชาธิปไตยในเร็ววันอีกวันหนึ่งในระหว่างการเยือนประเทศไทยผู้เขียนได้มีโอกาสไปเยี่ยมครอบครัวชาวกะเหรี่ยงครอบครัวหนึ่งซึ่งมีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ในประเทศพม่าแต่ปัจจุบันต้องมาทำงานที่กรุงเทพมหานครซึ่งผู้เขียนได้รับเชิญให้ไปร่วมมื้ออาหารของครอบครัวนี้ที่ห้องเช่าของพวกเขาแม้ว่าห้องเช่าหรือบ้านที่พวกเขาอาศัยนั้นจะไม่ใหญ่โตนักแต่ก็เป็นสิ่งที่ผู้เขียนจดจำได้โดยเฉพาะรสชาติของอาหารในวันนั้นที่จะอยู่ในความทรงจำอย่างไม่มีวันลืมเลือนแม้จะมีความรู้สึกยินดีต่อชีวิตครอบครัวของชาวกะเหรี่ยงที่ไม่ต้องเจอกับปัญหาความขัดสนในเรื่องของเงินทองหรือเรื่องงานอย่างที่เคยเป็นมามากนักแต่ในความรู้สึกอีกด้านหนึ่งคงเป็นความเสียใจที่ได้ยินว่าพวกเขาคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านซึ่งเป็นความรู้สึกของทุกคนที่ต้องห่างไกลจากบ้านเกิดของตนเองไม่กี่วันต่อจากนั้นผู้เขียนได้ไปหาเพื่อนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยรังสิตและการที่ได้เห็นนักศึกษามากมายเดินผ่านไปมาก็พลอยจะทำให้รู้สึกสะกิดใจนึกถึงมหาวิทยาลัยในประเทศบ้านเกิดของตนโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยย่างกุ้งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากแม้แต่การเดินทางก็ยังต้องนั่งรถกินเวลากว่าชั่วโมงครึ่งแตกต่างกับมหาวิทยาลัยย่างกุ้งเก่าในเขตเมืองที่เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังแต่ปัจจุบันกลับถูกเปลี่ยนให้เป็นเพียงพิพิธภัณฑ์สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งจะมีคนเยอะเฉพาะในวันที่มีนักศึกษาหลักสูตรทางไกลได้ใช้ในวันรับปริญญาบัตรเท่านั้นในทุกปีมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ๆจะมีนักศึกษาที่จบการศึกษาจำนวนมากแต่ไม่ได้หมายความว่านักศึกษาเหล่านี้จะมีงานทำซึ่งก็มักจะไปลงเอยที่การเรียนภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์หรือบัญชีเพิ่มเติมเพื่อให้ได้งานทำและเมื่อได้งานทำก็มักจะไม่ใช่ในด้านที่เคยร่ำเรียนมาบางคนเคยเรียนจบหมอแต่ต้องออกมาเขียนหนังสือหรือสอนพิเศษซึ่งก็ไม่แน่ว่าสาเหตุนี้อาจเกิดจากความชอบส่วนตัวที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เรียนหรืออาจเป็นเพราะการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพแต่สิ่งที่แน่นอนคือภาพลักษณ์ของความเป็นนักศึกษาในประเทศพม่าที่ไม่ได้รับสิทธิโอกาสหรือแม้แต่ทัศนคติในอย่างที่นักศึกษาควรจะเป็นเชื่อว่าในวันข้างหน้าอาจจะเป็นไปได้ที่มหาวิทยาลัยในพม่าจะเน้นคุณภาพแม้จะไม่มากถึงขนาดระดับโลกแต่อย่างน้อยก็ต้องทัดเทียมกับประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียในช่วงเวลาที่ผู้เขียนได้อยู่ในกรุงเทพผู้เขียนได้มีโอกาสไปห้างสรรพสินค้าอย่างมาบุญครองและประตูน้ำถึง3 ครั้งได้เจอกับสาวไทยใหญ่สาวกะเหรี่ยงและคนพม่าที่มาซื้อของกินซึ่งหลายคนอาจคาดไม่ถึงว่าคนพม่าทั้งผู้ใหญ่และเด็กจะชอบของที่ผลิตจากประเทศไทยมากกว่าของจากประเทศจีนว่ากันว่าคุณภาพจะดีกว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นที่มักนิยมเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรือสินค้าแฟชั่นที่ผลิตมาจากประเทศไทยในวันท้ายๆก่อนที่จะต้องเดินทางกลับผู้เขียนมีโอกาสได้ไปยังบริษัทหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งและได้ถามคำถามที่อยากถามมากๆกับผู้เป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นว่าในประเทศไทยมีอิสระที่จะนำเสนอข่าวให้กับประชาชนหรือไม่และบรรณาธิการข่าวท่านนั้นก็ให้คำตอบอย่างน่าสนใจว่าพวกเราก็ยังพยายามอยู่ตลอดระยะเวลา1 เดือนในการเยือนประเทศไทยนั้นผู้เขียนได้มีโอกาสเห็นรถไฟฟ้า BTS รถไฟใต้ดินและสิ่งอื่นๆมากมายทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศของตนได้มีโอกาสที่จะพัฒนาเหมือนอย่างประเทศไทยอยากให้ผู้ที่ต้องมาเผชิญความลำบากห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตในที่ที่เคยจากมาอีกครั้งตอนกลับจากประเทศไทยก็ยังคงมีคำถามที่คอยย้ำคิดกับตนเองว่าประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างในทุกวันนี้เป็นเพราะระบบการปกครองผู้ปกครองหรือเป็นเพราะความพยายามของประชาชน
ไม่ว่าประเทศไทยจะเจริญเพราะเหตุใดก็ตามแต่ผู้เขียนก็ยังรู้สึกเสียใจเมื่อย้อนกลับมามองประชาชนในประเทศของตนเองและท้ายที่สุดก็ต้องปลอบใจว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในบ้านของเราได้สักวันหนึ่งซึ่งคำว่าสักวันหนึ่งคือความหวังสุดท้ายที่ยังคงต้องถูกเก็บไว้ลึกๆอยู่ในใจของพวกเราทุกคนครับนั่นก็เป็นความเห็นของชาวพม่าท่านหนึ่งนะครับที่เขียนถึงความรู้สึกที่มีต่อประเทศไทยนะครับซึ่งความเห็นนะครับก็คงจะไม่อาจเหมารวมได้ว่าเป็นความเห็นของคนพม่าทั้งหมดนะครับแต่ความเห็นเหล่านี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของคนพม่าที่มีต่อประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งสำหรับมุมมองของคนพม่าที่มีต่อประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็ถือว่าส่วนใหญ่มองประเทศไทยในมุมมองที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งคอมเมนต์ของคนพม่าก็จะคล้ายๆกับคนอินโดนีเซียนะครับถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์ในการทัวร์การดูคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็จะมี2ประเทศนี่แหละประเทศพม่ากับอินโดนีเซียซึ่งมองประเทศไทยค่อนข้างจะไปในแนวทางที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากประเทศอื่นๆนะครับอย่างเช่นมาเลเซียกัมพูชาหรือว่าเวียดนามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตึกสูงเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็ถ้าเคยอ่านคอมเมนต์พวกเนี้ยก็จะรู้ดีนะครับครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปจากช่อง Up Comment นะครับอย่าลืมติดตามคอมเมนต์ชาวโลกชาวต่างชาติชาวไทยต่างๆนะครับได้ทาง Up Comment สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ